สวัสดีค่ะวิดีโอสอนร้อยลูกปัดค่ะเดี๋ยววิดีโอนี้จะมาสอนลายแบบนี้นะคะก็คือจะใช้โทนสีเขียวแดงนะคะให้เข้ากับคริสต์มาสหน่อยนะคะเดือนหน้าจะเข้าเดือนคริสต์มาสแล้วเมื่อร้อยออกมาเราสามารถตกแต่งเป็นต่างหูก็ได้นะคะถ้าเป็นต่างหูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ใหญ่มากค่ะดูจากที่วางอยู่บนฝ่ามือนะหรือเราจะไปแต่งเป็นจี้สร้อยคอก็ได้ค่ะก็สวยดีค่ะหรือจะทำเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะก็คือแล้วแต่เราชอบเลยนะคะว่าอยากตกแต่งเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ค่ะว่าใช้อะไรบ้างนะคะก็มีคริสตัล4 มิลค่ะอันนี้ใช้4 มิล2 สีนะคะสีแดงนี่เป็น6 มิลค่ะแล้วก็ลูกปัดญี่ปุ่น2 มิลเริ่มต้นเราจะทำแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะถ้านับเม็ดกลางจะได้12 เม็ดค่ะตัดเอ็นมา1 เส้นแล้วก็ร้อยลงไป4 เม็ดส่วนเม็ดบนสุดด้านซ้ายลงมานะคะก็คือจะเป็นลายเรียบๆขึ้นไปนะคะขวาใส่1 เม็ดลงมาซ้ายใส่2สวนฝั่งซ้ายค่ะขึ้นมาดอกที่2แล้วนะคะต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะขวา1 เม็ดซ้าย2 เม็ดสวนเม็ดที่2ทางซ้ายนะคะให้เราทำแบบนี้ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะก็คือวิธีทำเหมือนกันทุกสเต็ปเลยค่ะขวาใส่1ซ้ายใส่2สวนเม็ดที่2ค่ะวิธีมีแค่นี้นะคะร้อยขึ้นมาจนให้ได้เม็ดกลางนับได้12 เม็ดนะคะจากนั้นให้ใส่ข้างละ1 เม็ดพอนะคะแล้วก็เส้นทางขวาร้อยเชื่อมเม็ดนี้นะคะเม็ดจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะให้เราร้อยเชื่อมขึ้นมาค่ะแบบนี้นะแล้วเราก็สวนเม็ดทางซ้ายมันก็จะออกมาเป็นวงกลมใหญ่ๆนะคะต่อไปให้ใส่เล็กใหญ่เล็กค่ะเม็ดใหญ่คือเม็ดขนาด6 มิลค่ะแล้วก็สวนเม็ดเล็กลงมานะคะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1จากนั้นใส่เม็ดทางซ้ายแค่2 เม็ดนะคะใส่ใหญ่เล็กนะแล้วก็สวนเม็ดเล็กลงมาค่ะเมื่อสวนลงมาเส้นทางขวาจะร้อยสอดเอ็น1 เม็ดเสมอนะคะมันจะอยู่ติดกันเลยค่ะเม็ดที่เราจะร้อยข้ามไปนะคะเม็ดทางขวาจากนั้นเราก็ใส่2 เม็ดเหมือนเดิมใส่ใยเล็กตลอดนะคะแล้วเส้นทางขวาก็ร้อยสอดเอ็นไปค่ะเราจะทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนรอบวงกลมนะคะก็คือวิธีทำเหมือนกันหมดเลยใส่ใยเล็กนะพอถึงแถวจะจบตรงนี้ค่ะให้เราร้อยสอดเอ็นข้ามไป2นะคะเส้นทางขวานะคะจากนั้นเราจะใส่แค่1 เม็ดใหญ่สวนลงมาค่ะเราจะได้มา1 วงกลมแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำอีกด้านหนึ่งนะคะตอนนี้เอ็นอยู่ในเม็ดใหญ่แบบนี้ใช่ไหมคะให้เราใส่1 เม็ดทางขวาแล้วก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไปด้านล่าง1 เม็ดค่ะใช้เส้นทางขวาร้อยขึ้นไปนะจากนั้นใส่1 เม็ดเล็กลงมานะคะ
เมื่อสวนลงมาเส้นทางขวาเราจะร้อยสอดเอ็นเม็ดด้านล่างค่ะร้อยข้ามไปเลยค่ะ1 เม็ดเส้นทางซ้ายร้อยข้ามเม็ดใหญ่ไปนะคะจากนั้นก็ใส่1 เม็ดสวนลงมาค่ะเมื่อใส่1 เม็ดลงมาขวาจะต้องร้อยสอดเอ็น1นะคะซ้ายก็ทำเหมือนกันจะทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะเราจะทำแบบนี้ไปรอบๆวงกลมเลยนะคะขวาสอด N1 ซ้ายสอด N1 อย่าลืมนะคะพอแถวจะจบตรงนี้ค่ะขวาเราจะร้อยสอด N2 ค่ะก็คือร้อยเพิ่มมาอีก1ด้านบนเพิ่มเม็ดนี้นะคะขึ้นมาแล้วก็ร้อยไปเม็ดใหญ่อีกเม็ดหนึ่งค่ะเส้นฝั่งซ้ายก็ร้อยไปเม็ดใหญ่ทีนี้เอ็นก็จะอยู่ในเม็ดใหญ่ลักษณะแบบนี้นะตอนนี้2ด้านเราทำเสร็จหมดแล้วนะคะก็จะออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะต่อไปเราจะใส่ลูกปัดเล็กนะ2 มิลค่ะ8 เม็ดนะคะใส่เส้นไหนก็ได้เลือกมาเส้นหนึ่งใส่ลงไปแล้วก็ร้อยไปที่เม็ดจุดสีแดงค่ะนับ1 2 3ก็คือเม็ดที่3นะคะดูไม่ยากนะร้อยไปเม็ดนี้จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ร้อยเพิ่มขึ้นมาอีก1 เม็ดค่ะตรงกระพริบสีเขียวนะคะมันจะอยู่หว่างกลางเม็ดสีแดงเลยค่ะจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมใส่ลงมา8 เม็ดค่ะร้อยไป2 เม็ดที่จุดกระพริบเลยนะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกก็คือใส่8 เม็ดลงมาแล้วก็ร้อยไปสอดเอ็นไปนะคะ2 เม็ดค่ะเราจะทำแบบนี้ซ้ำๆไปจนรอบวงกลมเลยค่ะวิธีทำมีแค่นี้นะใส่8 เม็ดแล้วก็ร้อยสอดเอ็นไป2ใส่8 เม็ดร้อยสอดเอ็นไป2ทำทั้งหมด6 ครั้งค่ะเนี่ยค่ะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราจะทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะให้หยิบเอ็นอีกเส้นหนึ่งมานะคะคนละเส้นกับเมื่อกี้นะใส่ลงไป8 เม็ดแล้วก็ทำเหมือนเดิมร้อยสอดเอ็นข้ามไป2 เม็ดค่ะ2 เม็ดนี้ร้อยข้ามให้ถูกเม็ดนะคะแล้วก็ใส่8ร้อยไป2ทำเหมือนกับฝั่งเมื่อกี้เลยค่ะวิธีทำเหมือนกันนะคะเราจะทำแบบนี้ทั้งหมด6 ครั้งนะคะมันก็จะรอบวงพอดีค่ะเนี่ยค่ะเมื่อทำจนครบ6 ครั้งก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะทั้ง2 ด้านทำเสร็จหมดแล้วค่ะตอนนี้เอ็นจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะต่อไปให้เราใส่สีเงินลงมา8 เม็ดถ้าใครไม่มีสีเงินใช้แดงเขียวแทนได้นะคะขาวก็ได้นะคะร้อยไปที่เม็ดสีแดงด้านล่างร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดสีแดง1 เส้นร้อยเม็ดสีเขียวลงมาอีก1 เส้นก็ร้อยเม็ดสีเขียวฝั่งขวาลงมาก็คือร้อยให้เอ็นมาเจอกันค่ะเราจะมัดซะหน่อยนะคะตรงนี้มัดให้แน่นๆเลยเอ็นทั้ง2 เส้นเราจะร้อยเก็บเอ็นก่อนนะคะร้อยซิกแซกไปทางไหนก็ได้เลยค่ะร้อยเก็บเอ็นทั้ง2 เส้นนะแล้วก็ตัดทิ้งไปค่ะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะตอนนี้ต่อไปค่ะเราจะทำโบสีแดงอันนี้นะคะ
ให้เราตัดเอ็นมาเส้นหนึ่งค่ะตัดเอ็นเส้นใหม่มาเลยนะเราจะมีสีขาว6มิล1เม็ดนะคะ2มิลจะใช้2เม็ดค่ะทำโบเริ่มต้นให้เราร้อยลงมา6เม็ดนะคะจากนั้นหยิบเม็ดสีขาวเม็ดใหญ่ร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นให้ออกมาเป็นแบบนี้นะต่อไปใส่ทางซ้าย6เม็ดค่ะแล้วใช้เส้นทางซ้ายร้อยลงมาที่เม็ดสีขาวนะคะร้อยลงแบบนี้นะตามลูกศรชี้ลงมานะคะจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปหยิบเอ็น1เส้นมาร้อย3เม็ดใหญ่1เม็ดเล็กค่ะจากนั้นร้อยย้อนลงไปทั้ง3เม็ดสีแดงเลยนะคะเว้นเม็ดสีทองไว้ค่ะเม็ดสีทองเราจะไม่ร้อยนะจากนั้นร้อยเพิ่มเม็ดสีขาวนะคะเนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นโบแบบนี้นะคะขวาทำเหมือนกันค่ะใส่เม็ดใหญ่ลงไป3เม็ดเล็ก1แล้วก็ร้อยย้อนไปที่3เม็ดใหญ่ให้เว้นเม็ดสีทองไว้นะคะก็จะเหมือนเม็ดสีทองมันจะช่วยล็อกตรงปลายไว้นะคะแล้วก็ร้อยเม็ดสีขาวไปอีกทีค่ะเม็ดสีขาวตรงกลางนะเนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นโบ2ข้างแบบนี้นะคะตอนนี้เอ็นจะอยู่ในเม็ดสีขาวให้เราไปร้อยเชื่อมกับเม็ดสีแดงเม็ดที่จุดกระพริบเขียวค่ะก็คือร้อยเชื่อมกับตัวที่เราร้อยไว้เมื่อกี้นะคะแล้วก็จับมัดเลยค่ะมัดให้แน่นๆเลยนะคะเอ็น2เส้นนี้เราก็ร้อยเก็บเอ็นเลยค่ะแล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะเสร็จแล้วค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ใช้คริสตัลของชวาลอฟสกี้ค่ะมันก็เลยจะวาวมากๆเลยนะคะถ้าเราไม่มีเม็ดแบบนี้เราสามารถใช้เม็ดลูกปัดธรรมดาแต่ใช้สีโทนแบบนี้ทำก็ได้นะคะขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ